สวัสดีครับอัสนะครับสำหรับวันนี้นี่เราก็จะมาพูดถึงแอปวาดรูปของ Adobe ตัวใหม่ที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือ Adobe Fresco แล้วก็ Adobe Photoshop on iPad ไปติดตามชมกันเลยครับเท้าความกันสักเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย Adobe ก็เคยออกแอปสำหรับ iPad ออกมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Adobe Sketch Adobe Draw Photoshop Mix แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมแต่ว่าแอปที่ออกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันเป็นเหมือนกับเป็นแค่โมบายแอปก็คือพูดง่ายๆมันดีไซน์ให้ทำงานได้แค่บางส่วนแล้วก็ต้องเอาไฟล์ต้นฉบับนั้นกลับไปทำใน Photoshop หรือว่า Illustrator บนเดสก์ท็อปอีกทีนึงอยู่ดีนะครับแต่ว่าสำหรับในปี 2019 นี้นะครับทาง Adobe เนี่ยก็ได้พัฒนาเป็นแอปวาดรูปตัวใหม่เลยนะครับที่ชื่อว่า Adobe Fresco นั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Photoshop on iPad ตัวนี้นี่คือ Adobe ตั้งใจว่าจะทำเป็นPhotoshop เวอร์ชันเต็มที่รันบน iPad นะครับจะได้ตามที่คุยไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูส่วนของรีวิวกันนะครับผมในตอนแรกนี้นะครับก็จะพูดถึงดีไซน์ของอินเทอร์เฟซของทั้ง2แอปแบบรวมกันก่อนนะครับเพราะว่าในการออกแบบของ User Interface ของทั้ง2แอปเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่พอสมควรเลยดูเหมือนจะเป็น User Interface แบบใหม่ที่ Adobe พยายามจะปรับให้มันเหมาะสมกับหน้าจอของแท็บเล็ตอย่างเช่น iPad มากขึ้นนะครับมันปรับตัวตามเครื่องมือที่เราใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ตอนนี้มันก็จะหายไปทำให้หน้าจอนั้นไม่รกตรงนี้ก็ต้องขอชม Adobe นะครับว่าออกแบบได้โอเคมากๆเลยแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือช็อตคัทที่อยู่บนหน้าจอด้วยนะครับเรียกว่าปุ่ม Touch Shortcut ให้นึกถึงปุ่ม Control Alternate หรือว่า Shift ที่อยู่บนคีย์บอร์ดคือเครื่องมือบางตัวของในแอปนี้เราสามารถสลับไปทำงานในอีกโหมดหนึ่งได้ด้วยการกดตัวช็อตคัทอันนี้นั่นเองครับต่อไปจะพูดในส่วนของตัวแอปวาดรูปตัวใหม่ที่ชื่อว่า Adobe Fresco นะครับผมแอปตัวนี้เนี่ยก็ชูจุดเด่นมากๆเลยเรื่องของการวาดรูปฟีเจอร์ที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ลองมาเลยก็คือจะเป็นฟีเจอร์ของสีน้ำเม็ดสีมันจะวิ่งเหมือนกับเราลงสีน้ำจริงๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาสีอีกสีหนึ่งมาระบายลงไปด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดการผสมกันอยู่บนกระดาษของเราเนี่ยนะครับก็เหมือนสีน้ำมากๆเลยครับผมมากที่สุดเท่าที่เคยลองวาดมาในบรรดาทุกแอปเลยนะครับฟีเจอร์ถัดไปที่รู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยก็คือเป็น Vector Layer นะครับอันนี้สายที่แบบทำคอมิกหรือว่างานที่เน้นลายเส้นมากๆเนี่ยก็น่าจะชอบมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าการที่เป็น Vector Layer เนี่ยแปลว่าเราสามารถย่อขยายได้อย่างเต็มที่โดยที่เส้นไม่แตกนั่นเองนะครับผมการที่สามารถ import brush แบบใหม่ๆเข้ามาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งตัว Fresco เนี่ยมันก็มีการ import brush ทั้งในการ import โดยตรงจากคอมพิวเตอร์ของเราหรือจะเป็น import ผ่าน cloud ของ Adobe เองก็ทำได้เช่นกันนะครับผมเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Adobe ในการโหลด brush เพิ่มเติมได้เป็นน่าจะหลายร้อยอันอยู่นะครับก็ลองเข้าไปโหลดกันดูได้นะครับโอเคถัดไปเป็นส่วนของ Photoshop บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือต้องบอกว่าค่อนข้างผิดหวังพอสมควรนะครับเข้าใจ Adobe เหมือนกันนะคือจริงๆแล้วเนี่ย Photoshop มันไม่ใช่แอปที่เอาไว้วาดรูปหรือว่าทำภาพ Illustration ตั้งแต่แรกนะครับดั้งเดิมเลยเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้ทำ retouch รูปแล้วก็จัดองค์ประกอบอะไรประมาณนั้นนะครับพอลองใช้บนเวอร์ชัน iPad ดูเนี่ยนะครับก็ Adobe ก็พยายามใส่เครื่องมือพื้นฐานต่างๆเข้ามาพอสมควรแล้วก็รองรับพวกไฟล์ PSD แบบเต็มรูปแบบก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าที่จะออกแบบให้มัน compatible กับตัว desktop แต่ว่าฟีเจอร์สำคัญที่เหมาะกับการวาดรูปอะไรอย่างนี้นะครับคือลืมไปได้เลยนะครับ brush เนี่ย import ไม่ได้ canvas ก็หมุนไม่ได้แต่ว่าถ้าแบบเอาไว้ใช้ retouch ภาพหรือว่าตกแต่งจัด composition ของดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังพอทำงานได้อยู่นะครับแต่ฟีเจอร์หลายส่วนเลยก็อย่าง Layer Effect อะไรอย่างเงี้ยคือก็มาไม่ครบนะครับต้องรออัปเดตโอเคคราวนี้มาพูดถึงเรื่องราคาของทั้ง2แอปกันบ้างสำหรับ Adobe Fresco นะครับสามารถใช้ได้ฟรีนะครับแต่ว่า
ถ้าเกิดอยากจะใช้ฟีเจอร์บางอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดจะใช้ Brush Premium หรือว่าอยากจะ Export ตัวไฟล์เนี่ยให้เป็นความละเอียดสูงเอาไปทำงานต่อในโปรแกรมอื่นได้เนี่ยก็ต้องใช้เป็น Premium Account นะครับผมซึ่งสำหรับค่าสมาชิกของ Fesco เนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด319 บาทนะครับตอนนี้ก็คือฟรี6เดือนในส่วนของ Photoshop เนี่ยก็จะต้องเป็นเมมเบอร์เท่านั้นนะครับไม่มีให้ใช้ฟรีค่าบริการจะอยู่ที่309 บาทต่อเดือนตอนนี้ก็ฟรี1เดือนนะครับถือว่าน้อยมากถ้าเกิดคุณใช้ Creative Cloud อยู่แล้วของ Adobe นะครับเข้าใจว่าทั้ง2แอปเนี่ยก็คือรวมอยู่ในค่าบริการแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มคือลองคิดดูนะครับว่าอย่างคลิปสตูดิโอที่จ่ายรายเดือนเหมือนกันปีหนึ่งก็ตกประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ตอนที่ออกมาใหม่เนี่ยก็คือใช้ฟรี6เดือนฟีเจอร์ครบ Photoshop เนี่ยคือฟีเจอร์หายไปเยอะมากๆฟรีแค่เดือนเดียวเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคือไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แต่ว่าโอเคสายอีลาสอย่างผมเนี่ยสายวาดรูปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นักนะครับก็เลี่ยงไปใช้ตัวอื่นก็ได้ตัว Adobe Fresco นะครับตอนนี้ก็ดูมีความน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่ายังทำงานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือมันขาดพวกช็อตคัทที่จะช่วยให้ทำงานเร็วขึ้นได้นะครับอย่างถ้าเป็นใน Procreate เนี่ยเราจะมีฟีเจอร์อย่างเช่น Quick Menu ใช่ป่ะที่เอาไว้สลับเครื่องมือได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยแต่ก็น่าจับตานะครับก็คือถ้ามีอัปเดตใหม่ๆมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคก็สำหรับรีวิว Adobe Fresco กับ Photoshop ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อยากจะให้ cover เรื่องอะไรบอกในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ